ตัวเล็กๆ อื อันนี้ไข่ นี่ไข่ปล่อยไปเลย อันนี้ปลาปล่อยคุณลุงไปปล่อยปลา อันนี้ไข่หมดเลยวะ ไปปล่อยก่อนปลาขึ้นค่ะ น้ำฝนตกน้ำเยอะปลามันขึ้นลุงปล่อยไปแล้ว